มาเรื่องเรื่องชื่อกำแพงแอตแลนติสนั้นหลายคนคงเคยได้ยินและคุ้นหูกันมาบ้างจากความคิดของผู้นำสุดแกร่งอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ในการใช้ป้องกันการบุกรุกของกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนใช้ได้ผลหรือเปล่าวันนี้เราจะไปเจาะลึกกันโดยหลังจากกองทัพนาซีบุกโปแลนด์ในวันที่1กันยาปี1939 2วันต่อมาสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสก็ประกาศสงครามกับเยอรมัน4สัปดาห์ต่อจากนั้นเยอรมันก็ยึดครองโปแลนด์ได้โดยสมบูรณ์หลังจากการยึดครองโปแลนด์ฮิตเลอร์ประกาศว่าภายใน1เดือนนาซีจะต้องบุกขยี้ฝรั่งเศสและประเทศใกล้เคียงแล้วนับจากวันนั้นเป็นต้นมาก่อนการตัดสินใจออกโครงการที่มีชื่อว่ากำแพงแอตแลนติกนั้นกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรได้มีการส่งทหารเข้ามาในพื้นที่แนวรบด้านตะวันตกที่ถูกยึดครองโดยนาซีหลายครั้งและด้วยระยะทางของเขตแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลมันเป็นเรื่องยากมากที่จะหาสิ่งใดมาป้องกันการลุกลามเหล่านั้นบวกกับกำลังพลรถถังและปืนใหญ่ชายฝั่งที่มีอยู่อย่างจำกัดของนาซีแล้วในเวลานั้นก็เป็นเวลาที่แผนปฏิบัติการซีไลออนบุกอังกฤษไม่ประสบความสำเร็จประเทศสหรัฐก็เข้าสู่สงครามโลกและตอนนี้เยอรมันก็กำลังเปิดฉากลุกลามเข้ายึดสหภาพโซเวียตแนวรบด้านตะวันออกอย่างหนักดังนั้นในวันที่13มิถุนายนปี1941ท่านผู้นำแห่งกองทัพนาซีเลยได้ตัดสินใจแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการวางแผนที่จะสร้างป้อมปราการป้องกันและบังเกอร์ต่างๆขึ้นมาใช้งานป้องกันจุดที่โดนโจมตีมากที่สุดไปก่อนนั่นก็คือบริเวณชายฝั่งยุโรปลากยาวไปถึงแถบสแกนดิเนเวียยุโรปเหนือเป็นระยะทางกว่า 2,000 ไมล์หรือ 3,200 กิโลเมตรจากศัตรูตัวฉกาจอย่างสหราชอาณาจักรและประเทศพันธมิตรอื่นๆที่มีมากกว่า250จุดตลอดทั้งแนวชายฝั่งด้วยการดีลกับบริษัททอสขอขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับผมบริษัททอสเนี่ยมันคือบริษัทในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ของนาซีที่จะทำโครงการเกี่ยวกับวิศวกรรมการก่อสร้างทั้งหมดในดินแดนของเยอรมันและตลอดเขตยึดครองของฝ่ายนาซีภายใต้คำสั่งของอดอล์ฟฮิตเลอร์แล้วหลังจากคิดแผนสำเร็จในการประชุมเมื่อวันที่18ตุลาคมปี1941นาซีตกลงให้เวลา14เดือนสร้างป้อมปราการในหมู่เกาะต่างๆเพื่อเป็นตัวการชนกับแผ่นดินใหญ่โดยเฉพาะที่หมู่เกาะชาแนลซึ่งจากรูปแผนที่ทุกคนจะเห็นเลยว่าหมู่เกาะนี้ตั้งอยู่เกือบฝรั่งเศสตองการนู่นเลยซึ่งสาเหตุที่ฮิตเลอร์เริ่มสร้างที่จุดนี้ก่อนเป็นเพราะว่าดินแดนของหมู่เกาะชาแนลเดิมทีนั้นเป็นหนึ่งในดินแดนอาณานิคมของสหราชอาณาจักรมาก่อนและมันอยู่ใกล้มากแถมเป็นไปไม่ได้อย่างมากที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจะคิดสั้นเข้ามาโจมตีดินแดนของเยอรมันโดยตรงและคำสั่งของฮิตเลอร์ก็ได้ประกาศบอกไปว่าในหมู่เกาะชาแนลนี้เองคอนกรีตและเหล็กกล้า1ใน12ส่วนที่ต้องใช้ในการสร้างกำแพงแอตแลนติสนั้นต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของหมู่เกาะนี้เพื่อเสริมความแน่นหนาของป้อมปราการและบังเกอร์ทั้งหมดและภายหลัง6เดือนต่อมาโครงการระยะที่2ฮิตเลอร์ได้มีคำสั่งให้สร้างป้อมปราการต่างๆตามฐานทัพเรือและฐานทัพเรือดำน้ำและเริ่มขยายตัวไปตามเขตแดนตลอดชายฝั่งตามโครงการขณะเดียวกันทีมวิศวกรของกองทัพบกและบริษัททอสก็ต้องจัดระเบียบการเคลื่อนย้ายวัสดุไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์เหล็กกล้าแผ่นเกาะและทุกๆอย่างจะต้องถูกขนส่งด้วยความรวดเร็วและแผนการดังกล่าวถึงขั้นมีครั้งหนึ่งที่นาซีโฆษณาว่ากำแพงแอตแลนติสนั้นจะไม่จบเพียงแค่เท่านี้มันยังจะดำเนินการต่อไปถึงชายฝั่งนอร์เวย์ทั้งหมดและทางตอนใต้ของยุโรปในชายฝั่งของประเทศสเปนโดยลักษณะการออกแบบของป้อมปราการนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขาคีเอทออกมาสำหรับการก่อสร้างมากกว่า600แบบกันเลยทีเดียวและความพิเศษของมันคือทุก600แบบนั้นทุกตัวจะมีโครงสร้างที่มาจากพื้นฐานชิ้นส่วนที่เหมือนกัน200ชิ้นเหมือนกับเกมตัวต่อเลยนะแต่ออกแบบยังไงก็ได้และด้วยชิ้นส่วนที่เหมือนกันนี่เองทำให้การผลิตการคุมงบประมาณความรวดเร็วและการซ่อมบำรุงง่ายและสะดวกเอามากๆผมว่าแนวคิดนี้ดีเลยนะโดยทุกป้อมปราการหลังสร้างเสร็จก็จะได้รับการทดสอบความแข็งแกร่งและศักยภาพของอาวุธการทำลายล้างระยะการยิงความแน่นหนาของกรอบประตูเหล็กช่องระบายอากาศเครื่องมือสื่อสารทางออกฉุกเฉินและอีกหลายๆรายการที่ทำจากแผ่นไม้หรือวัสดุอื่นๆแต่แน่นอนว่าต่อให้วางแผนดีแค่ไหนปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นเมื่อโครงการกำแพงแอตแลนติสนั้นพบปัญหาว่าแนวป้องกันตลอดชายฝั่งนั้นยังมีจุดอ่อนที่เป็นช่องว่างอยู่เป็นหลายกิโลที่พบในประเทศฝรั่งเศสและพื้นที่อื่นๆเขาจึงแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีง่ายๆเลยคือการเสริมสนามเพาะลงไปหรือบางจุดก็ใช้ป้อมปืนขนาดเล็กๆที่เสริมเกาะแต่ไม่ได้มีปืนใหญ่สนามที่ทรงอานุภาพไว้ประจำการอะไรมีเพียงแค่ปืนขนาดเล็กไว้ป้องกันซึ่งการก่อสร้างก็ดำเนินการตั้งแต่เริ่มโครงการปี1941ถึงปี1944โดยในระหว่างนี้กองทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรก็เข้ามาโจมตีอยู่
อยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่หนักหนาหรือว่าเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แต่อย่างไรถึงขั้นว่าในช่วงนั้นทหารเยอรมันต่างก็อยากเข้ามาประจำการในป้อมปราการและแนวรบฝั่งตะวันตกซะส่วนมากเพราะว่าแนวรบที่ต้องเผชิญกับสหภาพโซเวียตด้านตะวันออกนั้นหนักหนาสาหัสเอามากๆจนกระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยมาถึงต้นปี 1944 กองทัพเยอรมันเจอสถานการณ์ที่กินก็ไม่ได้คายก็ไม่ออกขยับซ้ายก็โดนเมียตบขยับขวาเด็กที่เลี้ยงไว้ก็ขอแต่เงินดินแดนที่อยู่ในการครอบครองของนาซีเยอรมันมีแนวโน้มสูงมากที่จะโดนฝ่ายสัมพันธมิตรเข้ามาบุกยึดดังนั้นจอมพลเออร์วินลอมเมลหรือโยฮันเนสเอร์วินออยเกนลอมเมลเผื่อใครไม่รู้จักเอาชื่อเต็มไปเลยได้มีคำสั่งให้ปรับปรุงแนวป้องกันในโครงการกำแพงแอตแลนติสตลอดชายฝั่งทั้งหมดเพราะความกังวลจากในสนามรบที่เขาเคยเห็นถึงผลงานกองทัพอากาศฝ่ายอังกฤษและอเมริกาในสมรภูมิแอฟริกาเหนือมาแล้วว่ามันมีความร้ายกาจมากแค่ไหนและเป็นไปได้สูงมากถ้าหากว่าฝ่ายสัมพันธมิตรได้มีการบุกโจมตีเข้ามาพวกเขาต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเป็นตัวเปิดทางก่อนอย่างแน่นอนและลอมเมลเชื่อว่าเยอรมันจะต้องพ่ายแพ้หากกองทัพนาซีไม่สามารถหยุดยั้งการบุกรุกโจมตีชายหาดของฝ่ายสัมพันธมิตรลงได้ดังนั้นเขาจึงสั่งการเพิ่มความแข็งแกร่งทั้งเสริมเหล็กและคอนกรีตหลายพันชิ้นป้อมปืนที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นบนชายหาดเพิ่มพื้นที่คลังเก็บอาวุธไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนต่อต้านรถถังปืนใหญ่ทั้งหนักเบาทุ่นระเบิดสิ่งกีดขวางสำหรับต่อต้านรถถังและยานเกราะที่ถูกฝังเอาไว้บนชายหาดแล้วในน้ำก็มีสิ่งกีดขวางเพิ่มเติมอีกทั้งทุ่นระเบิดใต้น้ำและกระดักต่างๆถูกซ่อนเอาไว้ตลอดแนวชายฝั่งและแล้ววันที่นาซีรอคอยก็มาถึงในวันดีเดย์ทุ่นระเบิดกว่า6 ล้านชิ้นตลอดแนวชายฝั่งของฝรั่งเศสปืนใหญ่น้อยหลายล้านกระบอกก็พร้อมเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งท้ายที่สุดก็อย่างที่เรารู้ๆกันมันก็พังไม่เป็นท่าภายในระยะเวลาไม่ถึง24 ชั่วโมงหลังการบุกโจมตีซึ่งมันป้องกันความทะเยอทะยานของกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ได้ป้อมปราการและบังเกอร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงแอตแลนติสเกือบทั้งหมดถูกทำลายหรือหลายๆประเทศก็เลือกที่จะไม่เก็บมันเอาไว้อย่างเช่นฝรั่งเศสพวกเขามองว่าบังเกอร์และป้อมปราการเหล่านี้ถือเป็นความอัปยศของฝรั่งเศสและมีความทรงจำที่ไม่ดีนักเพราะในระหว่างการก่อสร้างโครงการกำแพงแอตแลนติสนี่เองชาวฝรั่งเศสมากกว่าครึ่งล้านคนถูกบังคับให้มาใช้แรงงานหลังจากการเข้ามายึดครองของกองทัพนาซีโดยจุดที่มีการป้องกันมากที่สุดของโครงการกำแพงแอตแลนติสคือที่เมืองแอนเวิร์ปในประเทศเบลเยียมโดยมีทหารประจำการอยู่ณขณะนั้นมากถึง 90,000 คนก็อย่างว่านะครับผมอยู่ใกล้อังกฤษซะขนาดนั้นส่วนน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นที่เกาะอันเดอร์นีหมู่เกาะทางเหนือสุดของหมู่เกาะชาแนลที่มีทหารอยู่เพียงแค่ 3,200 คนแล้วนี่ก็เป็นที่สุดท้ายด้วยนะของกำแพงแอตแลนติสที่ประกาศยอมจำนนหลังจากเยอรมันเสียเอกราชไปแล้ว1 อาทิตย์และป้อมปราการบังเกอร์ทั้งหมดบนเกาะปัจจุบันยังอยู่ครบและได้รับการอนุรักษ์ภายใต้อนุสรณ์สถานในการครอบครองของสหราชอาณาจักรและนี่คือทั้งหมดของแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพนาซีใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบูฟินิกด้วยนะครับผมส่วนตัวผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ